เอ้ยโยสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแชร์สิ่งที่ผมค้นพบภายในระยะเวลาการเล่นแมคานิกภายใน1ชั่วโมงส่วนใครจะไปค้นต่อก็ตามสบายนะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้ก็น่าจะย้ายอาชีพกลับแล้วการอัพสกิลนะครับผมก็จะกดการเล่นที่แนะนำแล้วก็เลือกเป็น Fault Tech อันนี้แค่นั้นเองแล้วก็เลื่อนลงมาที่สกิลคลาส3นะครับผมจะเอาลดแต้มของสกิล For Upgrade Kit ลงมา1แล้วก็เอามาอัพมาลังโดไลเซนนะครับเพราะว่าสกิลนี้จะให้ PX Tag มากกว่าการไม่อัพนะถึงแม้ว่ามันจะเขียนว่าเราอยู่บนมาโดเกียซึ่งในภาษาอังกฤษเนี่ยจะเขียนว่าเมื่อเราอยู่บน Fault Silver Sniper ด้วยเหมือนกันซึ่งก็คิดว่าสกิลเนี้ยเป็นหนึ่งในมาโดเกียเหมือนกันแต่ว่าเป็นคนละรูปแบบนะครับส่วนสกิลนี้ครับเมื่อไม่ได้อยู่บนมาโดเกียผมลองอัพแล้วไม่อัพดูแล้วก็ PX Tag ไม่ได้เพิ่มเยอะขนาดนั้นนะครับแต่สำหรับสกิลนี้นะครับจะให้ PX Tag เพิ่มเติม 4% ต่อ1 stack ของ Thermal Energy ซึ่งจะเต็มสุดที่ 200% ซึ่งเราต้องการหลอดอันติเนี่ยแค่50หน่วยเท่านั้นในการที่จะได้ Max PX Tag 200% นะครับสกิลออโต้ใน PVE ก็จะใส่ไว้ประมาณนี้นะครับจะมี2หน้านะเพราะว่าสกิลค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวส่วนเซตติ้งของสกิลหลังจากที่ได้ลองมานะครับการเซตติ้งแบบ1ที่สกิล False Silver Sniper เซตติ้งโฟกัสไฟเป็น1เนี่ยจะให้ดาเมจได้ดีที่สุดสำหรับตัวละครนี้นะครับ Nexus ที่ใช้ Neutral Barrier Magnetic Amplify อันนี้เป็นอีกหนึ่งสกิลที่ค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะครับแต่ว่าตอน PVP ผมไม่ได้ใส่ไว้ Overheat พอดีได้มาแล้วลองเล่นสายอะไรนิดหน่อยก็ติดไว้เฉยๆ Skill Fault Turret Nebula ก็จะใช้เป็นตรงสายนะครับในส่วนของเฟืองที่ใช้นะครับก็จะใช้เป็น Link Portal Fairy Power ซึ่งไม่รู้จะใช้อะไรดีอันนี้ก็ไม่รู้จะใช้อะไรดีเหมือนกันแต่ว่า Omnishift เนี่ยเหมือนว่าจะแสดงผลอยู่เหมือนกันนะครับผมไม่แน่ใจว่าการขึ้นแบบนี้มันแปลว่าแสดงผลหรือเปล่าเดี๋ยวทุกคนช่วยดูหน่อยแล้วกันนี่ครับมันขึ้นแบบนี้แปลว่ามันแสดงผลหรือเปล่ามันนับว่าการโจมตีของเจ้ายานของเราเนี่ยเป็นการโจมตีธรรมดาหรือเปล่านี่ขึ้นสลับไปสลับมาแบบนี้ซีจิ้วที่ใช้ก็จะเป็น Ace Pilot เมื่อก่อนเมื่อเราขี่ยานนะครับจะทำให้ป้อมบนพื้นเนี่ยหายไปแต่ว่าตอนนี้ไม่หายไปอีกแล้วแต่ก็มีข้อเสียนะครับตรงที่ทำให้การขี่หุ่นของเราเนี่ยมีคูลดาวน์เพิ่มขึ้นอีก5วินาทีซึ่งค่อนข้างนานมากๆเลยในการเล่น PVP นะถ้าเป็น PVE ก็ไม่ค่อยเจอปัญหาสักเท่าไหร่แต่ถ้าเป็น PVP เนี่ยจังหวะที่เราตายตอนที่เราขึ้นยานใหม่ๆเนี่ยค่อนข้างเป็นอะไรที่เสียเปรียบมากๆครับเดี๋ยวผมจะขึ้นสแตท PX Tag ให้ดูนะครับหลังจากที่อัพสกิลมาโดเกียกับไม่ได้อัพมันจะอยู่ที่ราวๆ 100,000 นะครับแต่ว่าตอนที่อัพเนี่ย PX Tag ขึ้นไปถึง 140,000 เลยซึ่งต่างกันก็ถ้าคิดแบบคร่าวๆเลยก็ 40% นี่ยังไม่รวมกับการที่มีพระลิงก์หรือว่าอะไรอีกนะซึ่งเยอะมากๆเซตติ้งปัจจุบันจะเป็นเซต PVE นะครับอาวุธที่ใช้ก็จะเป็นสไปร์เหมือนกับของ Genetic เลย DPS ผมลองเทียบตัวอาวุธของประจำอาชีพกับตัวสไปร์ให้ดาเมจที่ดีกว่าเยอะเลยนะครับชุดเซตก็จะใช้เป็นชาวตันนะครับออฟแมวต่างๆนะครับส่วนอาวุธก็จะเป็นเมลีกับคริติคอลนะครับระยะของป้อมปืนกับความห่างของตัวเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ14ช่องก่อนที่มันจะหายไปนะประมาณนี้อันนี้ยังอยู่ในเลนของ14ช่องก็เลยยังไม่หายแต่ว่าข้างหลังเราไอ้2ตัวเมื่อกี้ข้างหลังหลุดไปเรียบร้อยก็เลยหายเลยแล้วก็การใช้สกิลโฟกัสไฟนะครับจะทำให้ป้อมปืนของเราเนี่ยขยับเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นนะแบบนี้ครับนี่มันจะดึบมานิดนึงนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมเพิ่งรู้หลังจากจบ Dimension Deal แล้วเพราะว่าก่อน Dimension Deal เนี่ยไม่ได้มีเวลาทดสอบเลยนะครับเลยโดนตบยับแบบในคลิปเลยสกิลนี้ก็จะเป็นสกิลที่ทำให้ป้อมปืนของเราเป็นเลเวล3แล้วเราจะสามารถเข้าสู่เฟสการขี่ยานได้แบบที่เราเซตติ้งไว้ในนี้นะครับประมาณนี้ถ้าเราไม่ใช้สกิลนี้เราจะไม่สามารถขึ้นขี่ยานได้ในกรณีที่เราเซตติ้งเป็น1เห็นไหมฮะมันจะไม่สามารถขึ้นยานได้แต่พอเราอัปเกรดเจ้าป้อมปืนของเราเป็นเลเวล3เราก็จะสามารถขึ้นขี่ยานได้นะครับแล้วก็ป้อมปืนไม่สามารถถูกทำลายได้นะครับเหมือนว่าจะอันดาเมจจากที่ไปลองทดสอบมากับอาชีพโดรามสายกายนะส่วนเซตติ้งใน PVE ที่ผมจะแนะนำส่วนตัวนะครับก็คือการเอากิลป้อมปืนออกไปจากตัวเราแล้วก็ใส่ไว้ประมาณนี้ก็ได้หรือจะใส่เมลดาวเพิ่มขึ้นมาก็ได้ประมาณนี้สมมติว่าในตอนที่เราเริ่มแมตช์นะครับเราเข้าแมตช์มาเราก็จะอยู่ตรงจุดสตาร์ทของเราใช่ไหมเราก็จะกดออโต้ตรงนี้ปึ้มมันก็จะขึ้นขี่หุ่นตั้งแต่ตรงนี้เลยเสร็จแล้วเราก็มูฟออกมาแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะเสียป้อมปืนของเราไปทำให้ DPS หายไปค่อนข้างเยอะนะครับเลยจะแนะนำว่าให้เอาป้อมปืนออกนะครับเราก็กดออโต้บัฟอะไรของเราไปเรื่อยเสร็จแล้ว
แล้วเราก็เดินไปหาเป้าหมายพออยู่ในระยะที่เราจะเริ่มไฟท์เนี่ยก็ให้วางป้อมมันก็จะใช้สกิลอัปเกรดคิดเองประมาณนี้ประมาณนี้โอเคนี่เป็นดาเมจเซตติ้งที่ผมลองเทสดูนะครับในการเซตติ้งของสกิล False Silver Sniper เซตติ้งที่1เนี่ยจะได้ดาเมจมากที่สุดเซตติ้งที่2ก็ได้ดาเมจน้อยลงมาแต่ไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นจากการที่พอว่าโหลดหรืออะไรหรือเปล่าดาเมจก็ต่างกันไม่เยอะแต่ก็แนะนำว่าเซตติ้งเป็น1ไว้แหละถ้ามันไม่ได้ต่างกันขนาดนี้นะส่วนเซตติ้งที่3เป็นเซตติ้งที่ไม่แนะนำที่สุดนะครับดาเมจจะน้อยที่สุดตามรูปที่ขึ้นให้ดูอยู่นี่เลยแล้วก็เซตติ้งในของโฟกัสไฟล์นะครับ1กับ2ในดาเมจเองก็ต่างกันค่อนข้างเยอะนะส่วนตัวก็แนะนำว่าเซตเป็น1ตามที่บอกไปตามต้นคลิปเลยก็ได้นะครับผมไม่มีฟุตเทจเก่าๆในตอนที่เทสดาเมจกับเอโทสที่เป็นบอสตัวนี้เก็บไว้ให้ดูเลยแต่ว่าเดี๋ยวจะแปะจากคลิปวิดีโอเก่าเอาแทนแล้วกันนะครับก็คลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วนี่เป็นสิ่งที่ผมค้นพบไปในระยะเวลาประมาณ1ชั่วโมงกับการเล่น Dimension Deal ซึ่งโดนตบยับนะครับก็ถ้าใครมีอะไรแนะนำหรือว่าจะแนะนำให้เป็นอาชีพก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับวันนี้ก็เท่านี้แหละครับขอบคุณครับ